พระรามยังได้ยกนางมนโทให้ไปเป็นมเหสีฝ่ายซ้ายของพิเภกโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่านางได้ตั้งครรภ์ลูกของพญายักษ์ทศกัณฐ์อยู่ก่อนแล้วครับเมื่อท้าวจักรวรรดิยึดอำนาจได้สำเร็จก็แต่งตั้งให้ไพรนาสุริยวงศ์ขึ้นครองกรุงลงกาแทนพิเภกทันทีเกิดเป็นศึกที่พระรามจะต้องยกทัพไปรบกับกรุงลงกาอีกรอบครับเมโทรกดติดตามเลยกดติดตาม สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้เป็นเรื่องที่มีคนคอมเมนต์ขอกันมาแทบทุกคลิปเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของรามเกียรติ์เหตุการณ์ต่อจากที่ทศกัณฐ์ตายจากไปแล้วนั่นเองครับจริงๆผมก็อยากทำอยู่นะครับแต่การจะสรุปเนื้อเรื่องให้มันดูสนุกเหมือนกับตอนที่ยังมีทศกัณฐ์อยู่เนี่ยมันค่อนข้างยากมากๆครับแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ทศกัณฐ์ตายจากไปแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วมันจะสนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้แหละครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดิและยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกคนนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผมหลังจากที่พญายักษ์ทศกัณฐ์ตายจากไปเนี่ยพระรามก็แต่งตั้งให้พิเภกเป็นกษัตริย์ของกรุงลงกาต่อส่วนพระรามกับพระลักษณ์และก็นางสีดาก็อาศัยอยู่ที่กรุงลงกาอีกพักหนึ่งเพื่อรอให้ครบกำหนดเวลา14 ปีที่จะกลับไปครองกรุงอโยธยาตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับท้าวทศรถผู้เป็นพ่อระหว่างนี้ก็มีท้าวอัศกัณฐ์เพื่อนรักอีกคนของทศกัณฐ์พยายามจะแก้แค้นพระรามซึ่งท้าวอัศกัณฐ์นั้นก็เก่งมากๆนะครับเพราะเวลาที่ถูกสอนของพระรามตายไปก็จะฟื้นกลับขึ้นมาใหม่เพิ่มจาก1กลายเป็น2ตนทำยังไงก็ไม่ตายนะครับแต่ก็แก้แค้นไม่สำเร็จหรอกครับผมโดนพิเภกแก้ทางโดยการให้นำร่างของท้าวอัศกัณฐ์ไปทิ้งมหาสมุทรก็จะทำให้ไม่สามารถเกิดใหม่ได้เมื่อเสร็จศึกกับท้าวอัศกัณฐ์แล้วก็ครบกำหนดเวลา14 ปีพอดีพระรามกับพระลักษณ์ก็จะต้องกลับคืนไปปกครองกรุงอโยธยาตามสัญญาโดยที่พิเภกก็ได้ขอติดตามไปส่งให้ถึงเมืองด้วยพร้อมกับทูลให้พระรามทำลายถนนที่สร้างมายังกรุงลงกาทิ้งทันทีที่ออกจากเมืองลงกาเพื่อให้มหาสมุทรกลับคืนเป็นปกติดังเดิมและไม่ให้ยักษ์ใช้เส้นทางนี้ในการเดินทางข้ามออกจากกรุงลงกาได้อีกพระรามเองก็เห็นด้วยจึงแผลงสอนทำลายถนนที่สร้างกันมาอย่างยากลำบากทิ้งไปครับระหว่างการเดินทางกลับนั้นยักษ์บรรลัยกันลูกอีกคนของทศกัณฐ์ก็ได้พยายามมาล้างแค้นให้พ่อแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับโดนหนุมานฆ่าตายไปอีกคนเมื่อคณะของพระรามเดินทางมาถึงกรุงอโยธยาพิธีราชาพิเศษกจึงถูกจัดขึ้นโดยมีพระอินทร์และก็เหล่าเทวดารวมถึงบรรดาฤาษีมากมายมาร่วมเป็นเกียรติในงานด้วยเมื่อพระรามขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งกรุงอโยธยาพระรามก็ได้ให้ยศถาบรรดาศักดิ์และปูมบำเหน็จความดีความชอบให้แก่เหล่าทหารโดยให้พิเภกเป็นท้าวทศคิริวงศ์ปกครองกรุงลงกาสุครีพเป็นพญาวัยวงศาไปปกครองเมืองขีดขินองคตเป็นพญาอินทรนุภาพศักดาอุปราชเมืองขีดขินพระพรตและก็พระสัตตรุตไปปกครองเมืองกายเกตส่วนชมพูพานให้ไปปกครองเมืองปางตาลโดยมีชามพูวราชเป็นอุปราชส่วนหนุมานนั้นมีความดีความชอบสูงพระรามจึงแต่งตั้งให้เป็นพระยาอนุชิตโดยให้ครองกรุงอโยธยาคนละครึ่งกับพระรามเลยนะครับโดยจะมีพระลักษณ์เป็นที่ปรึกษาคอยสอนงานราชการให้จากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกลับไปทำหน้าที่ของตนครับเวลาผ่านล่วงเลยไปสักแป๊บหนึ่งหนุมานที่ได้ครองกรุงอโยธยาครึ่งหนึ่งก็ปกครองบ้านเมืองให้ผู้คนอยู่กันอย่างมีความสุขดียกเว้นก็แต่หนุมานคนเดียวนี่แหละครับเพราะเวลาที่หนุมานออกนั่งบัลลังก์พบปะกับเหล่าขุนนางทีไรก็จะรู้สึกรุ่มร้อนเหมือนกับโดนไฟเผาวิงเวียนปวดหัวไปซะทุกครั้งหนุมานจึงคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าตนเองเนี่ยตีตนเสมอพระรามจนทำให้เกิดวิปริตหนุมานจึงไปเข้าเฝ้าพระรามเพื่อขอถวายอโยธยาคืนครับพระรามเองก็ไม่รู้จะให้หนุมานไปครองเมืองไหนดีจึงทำการแผลงสอนเสียงทายให้แก่หนุมานว่าถ้าหากสอนของพระรามไปตกที่ใดก็จะยกทัพไปสร้างเมืองใหม่ให้ที่นั่นเมื่อพระรามแผลงสอนออกไปหนุมานก็รีบเหาะตามไปดูครับว่าสอนจะไปตกลงที่ไหน
ผลปรากฏว่าศรนั้นไปตกบริเวณเขา9 ยอดซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยราบเรียบเท่าไหร่นักหนุมานจึงแผลงฤทธิ์โดยการขยายร่างให้ใหญ่โตแล้วก็เอาหางกวาดพื้นจนราบเกิดเป็นกำแพงหินสูงล้อมรอบบริเวณพื้นที่ตรงนั้นซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยพระอินทร์จึงได้ให้พระวิษณุกรมลงมาเนรมิตสร้างเมืองให้แก่หนุมานเมื่อสร้างเมืองเสร็จแล้วพระรามก็ได้ประทานชื่อเมืองให้ว่าเมืองนพบุรีรวมทั้งแบ่งสมบัติจากกรุงอโยธยาและก็ไพร่พลให้ครึ่งหนึ่งตามที่เคยปฏิญาณเอาไว้จากนั้นหนุมานก็ปกครองเมืองนพบุรีอย่างผาสุกครับจนกระทั่งท้าวมหาบาลยักษ์เจ้าเมืองจักรวาลเพื่อนสนิทอีกคนของทศกัณฐ์เกิดความคิดถึงทศกัณฐ์ขึ้นมาจึงยกทัพมาตั้งที่หน้าด่านเมืองลงกาและได้รู้ข่าวการตายของทศกัณฐ์ก็โกรธมากท้าวมหาบาลเลยท้ารบกับพิเภกครับซึ่งพิเภกเองเนี่ยก็รบไม่เป็นเนาะแต่ก็บังเอิญโชคดีครับที่พระรามเนี่ยฝันเห็นพิเภกพอดีพระรามก็เลยแผลงสอนพรานจันทร์มาถามข่าวที่เมืองลงกาพิเภกก็เลยผูกสารติดไปกับสอนเพื่อแจ้งข่าวแก่พระรามทำให้พระรามทราบว่าที่กรุงลงกากำลังเกิดศึกใหญ่พระรามจึงสั่งให้หนุมานไปช่วยพิเภกรบที่กรุงลงกาครับผมแต่พิเภกเนี่ยก็ไม่อยากจะโดนท้าวมหาบาลหมิ่นศักดิ์ศรีก็เลยขอออกไปรบเองซะก่อนโดยให้หนุมานเนี่ยคอยดูอยู่ห่างๆหากพลาดพลั้งหนุมานค่อยลงมาช่วยซึ่งก็รบได้ไม่นานหรอกครับพิเภกก็เพลียงพล้ำให้กับท้าวมหาบาลจนเกือบตายครับแต่ดีที่หนุมานเนี่ยมาช่วยเอาไว้ได้ทันเนาะหนุมานกับท้าวมหาบาลเนี่ยก็รบกันอยู่นานนะครับเพราะว่าท้าวมหาบาลนั้นก็เป็นยักษ์ที่ฆ่าไม่ตายเช่นกันเนื่องจากได้รับพรจากพระอิศวรว่าถ้าหากจะตายได้จะต้องถูกควักหัวใจออกมาขยี้ข้างนอกเท่านั้นซึ่งพิเภกเองก็รู้ความลับนี้อยู่แล้วครับจึงบอกให้หนุมานควักหัวใจของท้าวมหาบาลออกมาขยี้จนตายไปในที่สุดเมื่อเสร็จศึกเนี่ยพิเภกก็ได้ส่งปวนาสูตรไปครองเมืองจักรวาลแทนท้าวมหาบาลที่ตายไปส่วนหนุมานก็ไปค้างแรมอยู่กับนางเบญจกายในกรุงลงกาก่อนจะออกเดินทางพร้อมกับพิเภกเพื่อกลับไปทูลเรื่องราวทั้งหมดให้แก่พระรามได้ทราบทั้งคู่เนี่ยต่างได้รับความชื่นชมจากพระรามก่อนจะแยกย้ายกลับไปครองเมืองตามเดิมและพระรามยังได้ยกนางมนโทให้ไปเป็นมเหสีฝ่ายซ้ายของพิเภกโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่านางได้ตั้งครรภ์ลูกของพญายักษ์ทศกัณฐ์อยู่ก่อนแล้วครับหลังจากเวลาผ่านไปไม่นานเนี่ยนางมนโทก็ได้ให้ประสูติพระโอรสชื่อว่าไพรนาสุริยวงศ์ซึ่งพิเภกเนี่ยก็คิดว่าเป็นลูกของตนเองส่วนนางเบญจกายก็ได้ให้ประสูติพระโอรสที่มีหน้าเป็นลิงแต่มือและก็เท้าเนี่ยเป็นยักษ์ชื่อว่าอสุรพัทครับผมตัดมายังฝั่งเมืองนพบุรีหนุมานก็ได้ไปออกบวชกับฤาษีพระทิศไพรเนื่องจากต้องการขัดเกลานิสัยลิงให้เหมาะสมกับตำแหน่งเจ้าเมืองจนเวลาผ่านล่วงเลยไปจนถึง13 ปีครับไพรนาสุริยวงศ์และอสุรพัทก็เติบโตและได้ร่ำเรียนสรรพวิชาต่างๆจนเก่งกาจอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยไพรนาสุริยวงศ์ได้ออกไปเที่ยวเล่นในสวนกับพี่เลี้ยงจนไปถึงพระพลาเก่าที่ทศกัณฐ์เคยประทับพี่เลี้ยงของไพรนาสุริยวงศ์ก็เกิดร้องห่มร้องไห้ด้วยความคิดถึงทศกัณฐ์ขึ้นมาครับพร้อมกับเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ไพรนาสุริยวงศ์ฟังรวมถึงเรื่องที่ไพรนาสุริยวงศ์ไม่ได้เป็นลูกของพิเภกด้วยทำเอาไพรนาสุริยวงศ์เนี่ยตกใจมากๆครับจึงรีบกลับมาถามนางมนโทและได้ทราบความจริงในที่สุดไพรนาสุริยวงศ์เนี่ยโกรธมากจึงคิดจะแก้แค้นให้กับพ่อโดยการจะไปขอความช่วยเหลือจากท้าวจักรวรรดิกษัตริย์แห่งกรุงมาริวันสหายรักของทศกัณฐ์อีกคนแต่การจะเดินทางไปยังกรุงมาริวันนั้นไม่สามารถทำได้โดยง่ายครับเพราะมีด่านเพลิงน้ำกรดล้อมรอบเมืองเอาไว้ไพรนาสุริยวงศ์จึงออกอุบายหลอกพิเภกว่าจะขอไปร่ำเรียนวิชาที่สำนักพระการฤาษีเพิ่มเติมแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องการไปร่ำเรียนวิชาผ่านด่านเพลิงน้ำกรดเพื่อใช้ข้ามไปยังกรุงมาริวันพิเภกเองเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรครับก็อนุญาตให้ไปเรียนเนาะเมื่อไพรนาสุริยวงศ์สำเร็จวิชาข้ามเพลิงน้ำกรดแล้วก็ออกเดินทางไปพบท้าวจักรวรรดิที่กรุงมาริวันทันทีและเมื่อพบกับท้าวจักรวรรดิไพรนาสุริยวงศ์ก็แนะนำตัวว่าเป็นลูกของทศกัณฐ์พร้อมกับแจ้งข่าวการตายของพ่อว่าโดนอาพิเภกรวมหัวกับมนุษย์เข้ามายึดเมืองลงกาเมื่อท้าวจักรวรรดิทราบเรื่องก็ไม่รอช้าค่ะสั่งจัดทัพใหญ่มุ่งหน้าไปยังกรุงลงกาทันทีเกิดเป็นสงครามระหว่างกรุงมาริวันกับกรุงลงกาครับกองทัพของกรุงลงกาโดยการนำของพิเภกนั้นไม่สามารถจะต่อกรกับกองทัพของท
ท้าวจักรวรรดิได้เลยจนในที่สุดก็ถูกยึดเมืองครับเมื่อท้าวจักรวรรดิยึดอำนาจได้สำเร็จก็แต่งตั้งให้ไพรนาสุริยวงศ์ขึ้นครองกรุงลงกาแทนพิเภกทันทีพร้อมกับประทานพระนามให้ใหม่ว่าท้าวทศพินพร้อมทั้งมอบสอนบรรลัยจักรวาลเอาไว้ให้เป็นอาวุธด้วยส่วนพิเภกเนี่ยก็ถูกจับขังเอาไว้ในกรุงลงกาขณะที่กรุงลงกากำลังเปลี่ยนแปลงอีกรอบเนี่ยอสุรพัดลูกชายของหนุมานกับนางเบญจกายก็ได้พยายามขอให้ท้าวทศพินปล่อยตัวพิเภกเพราะถึงแม้จะไม่ใช่พ่อแท้ๆแต่ก็เป็นคนที่เลี้ยงดูมาจนเติบใหญ่ซึ่งท้าวจักรวรรดิเนี่ยไม่ยอมครับจึงได้ไล่อสุรพัดออกจากเมืองไปนางเบญจกายเนี่ยจึงสั่งให้อสุรพัดไปตามหาหนุมานผู้เป็นพ่อซึ่งตอนนี้กำลังออกบวชนั่งสมาธิอยู่ที่เขามนดบอสุรพัดจึงรีบเหาะออกจากกรุงลงกาไปตามหาหนุมานครับเมื่อมาถึงเขามนดบอสุรพัดก็เหาะดูจนทั่วทุกซอกทุกมุมแต่ก็ไม่เจอวานอนเผือกเลยสักตัวเห็นก็แต่ฤาษีคนหนึ่งเนี่ยนั่งสมาธิอยู่ซึ่งก็คือหนุมานนั่นแหละครับผมเพราะว่าตอนที่หนุมานมาขอบวชกับฤาษีเนี่ยฤาษีไม่ยอมบวชให้เพราะว่าเป็นลิงหนุมานก็เลยแปลงกายเป็นมนุษย์เพื่อมาขอบวชครับเมื่ออสุรพัดเนี่ยหาวานอนเผือกหนุมานไม่เจอก็เลยลงไปถามกับฤาษีว่าเห็นลิงเผือกหนุมานพ่อของตนบ้างหรือไม่ฤาษีเนี่ยก็ตอบเลยครับว่าก็ข้านี่แหละหนุมานแต่อสุรพัดเนี่ยไม่เชื่อครับเพราะว่าพ่อของตนนั้นเป็นวานอนเผือกไม่ใช่คนหนุมานก็เลยพิสูจน์โดยการหาวออกมาเป็นดาวเป็นเดือนแล้วก็กลายร่างกลับเป็นวานอนเผือกตามเดิมครับเมื่ออสุรพัดเจอหนุมานแล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังทั้งสองพ่อลูกเนี่ยจึงรีบพากันเหาะไปเข้าเฝ้าพระรามครับโดยในระหว่างทางนั้นก็ได้ไปชวนสุครีพและก็ท้าวชมพูไปเข้าเฝ้าพระรามด้วยเมื่อพระรามทราบเรื่องทั้งหมดก็สั่งเกณฑ์ทัพจากเมืองขีดขินและก็เมืองชมพูมาร่วมรบกันอีกครั้งพร้อมทั้งสั่งให้เสนาไปแจ้งข่าวแก่พระพรตและพระสัตรุษที่เมืองกายเกตให้มาช่วยรบในศึกครั้งนี้ด้วยเกิดเป็นศึกที่พระรามจะต้องยกทัพไปรบกับกรุงลงกาอีกรอบครับสงครามครั้งใหม่นี้จะเป็นยังไงบ้างต้องติดตามชมกันในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปอยากให้ผมทำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกเอาไว้ด้วยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย